พี่น้องเขาแดงทั้งสายแหล่งคักแหล่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยมาเทสนะครับวันนี้ปลาบุญฟิชชิงนะครับว้าด่ะแต่ยางมากครับโอ้แต่กินดีอยู่พูดนะคุณพี่น้องน้ำเดือดแท้ๆพูดนะปานหูกับคนมากพูดนะเห็นบ่โอ้เอาการอยู่ด้วยพูดนะวันนี้มาเอาปลาไปทอดครับใส่กำลังงามครับก่อนอื่นกะเสร็จอุปกรณ์กันเด้อบัดเนี่ยคนหน่อยคักเลยมือตกระยะ33นะครับ33น่าจะเง่าโผล่ด้วยหรอกคงกี่คันเปลี่ยนขั้นนี่ละง่ายๆลูกมีหมากสำรองเลยครับขาดกลับบ้านอย่างเดียวได้รุ่นนี้เป๊ะพอดีเก็บโลดดีๆกันมีเสียวันนี้ตก2 ขอนะครับ2 ขอหมักเบ็ดอันทำซื้อไว้ได้ตูดแบนว่ามีเงียงครับยังปลดไงปลาพวกซ้ำครับก็ดีครับประกอบแล้วว่ามีเงี้ยนก็ดีง่ายๆครับบ่อนี่ยังได้ก็กินมาสั่นนี่สักสอบหนึ่งแต่พ่อมันนี่ตกบาลานร้อยนะครับบาลานลอยถุงมือ2ญี่ปุ่นขนนกหางบุเดี๋ยวละส่วนน่ะปลาบ่ได้เลยใส่แนวขังเลยเด้ของเทียเด้ปลายังไม่ได้เราขังแล้วนะครับช่วงอาจารย์เบนมากวะไม่แรงแหงมันครับพี่น้องตรวจพี่ยากกว่าขั้นนะนี่33สุดเลยนี่33แล้วมัน31ไม่33นั่นท่านนี่ลงพื้นอยู่ม้าหน่อย8 ตัวให้เป็นหมูเลยดิปล่อยมันถอนตัวนะเป่าครับเป่ากินเลยติดตัวนี้เอาแล้วโอ้โหดูดีเด้คุณนะอันนี้มาแล้วครับ
ครับ1 แต้มไซส์สวยเลยครับไม่งั้นเจ้าขังปลาเด้อพี่น้อง1 แต้มผ่านไปปลาในหมอต่อมเดี๋ยวอีกมาน้ำเนาะมันกินอย่างนั้นเอาอีกแล้วครับว่าเดี๋ยวมาเสียบมาน้ำครับ2 แต้มสวยๆเลยครับมันกินหมากสันต้นนี้เอามือพอดี2 เกตมากเหมือนพอดีว่ะโอ้ตะเพียน เรื่องทีเดียว ฮะ ใจ ว้ามันก็ป้ายไหนเนี่ยว่าแพงไปไกลเลยถอนไปครับตัวนี้อันนี้งามโอ้โหเตรียมที่ 3ครับบัวยิ้มเศร้ากันนะจริงตัวงาม3 ตัวเย็นพี่น้องเย็นสวยกันแล้วเอาทุนไข่ขึ้นนอนนะครับตัวงามตัวนี้เย็นพี่น้องเย็นไว้เย็นไว้เอาละโอ้ตัวงามตัวนี้บิ๊กเบิ่มหย่อนซ้ายไม่ได้เบ็ดไม่มีเงี้ยงโอ้ปล่อยปลาเกือบปล่อยปลาโอ้ขาวเลี้ยนเมืองนะพอดีได้ขาวเลี้ยนเมืองจะได้เป็นรอพร้อมเพื่อตัดสินใจเด็กเลย
เครื่องตัวเครื่องถวนนั่นคู่กันยากที่เทศบาลกับอำเภอ ตอนเรียกมันยิ่งมันเป็นของเทศบาลมันเป็นของเทศบาลที่ คู่กันหมดแล้วเนาะเรื่องไปหนังสือไปแจ้ง แต่ไม่ถูกกับว่าแน่สินะโอ้แต่มันเป็นกีฬาก้อนหนึ่ง ลอยครับลอยอันนี้เนี่ยพอเดี๋ยวมีช่องทางเนาะมันมีตลาดนี่มันมีตลาดนี่ว่าซอยไทยบ้านหรอไปหานี่ไปขายพอดีครับจ่ายครึ่งหนึ่งพอดีต่อเห็นว่าล่ะ ใช่คือหนึ่งเราจะมีกับประเดี๋ยวมาไป ไปกับธนาคารที่เขาไปเห็นธนาคารบ่เดิน จะเป็นตะเคียนหนาเลย โอ้โหลงกินแล้วอู้ใส่สวยครับตัวนี้ครับสวยครับเรียงเลยครับเรียงจึงขึงเลยครับเทียบไปลูกเทียบไปขึ้นมาเรียงจึงขึงเลยครับใจเย็นใจเย็นห่วยเก็บแห้งฟองคออยู่จะเรียนใส่มือโอ้ตัวงามแล้วปลาบุญเบาลูกเบาตัวบูฟีกับบ่คักปะเนี่ยกินแล้วโอ้โหเบาลูกเบาได้เบาสวยๆอีกแล้วครับกินได้หมากสั่นเลยตอนนี้แม่จับแบบไม่เฉย แม่นะครับมันก็ผ่านมันก็สิตัดไปเดียวกับจะไปมุ่งตัวทำไปดูแล้วสวยครับตัวนี้สวยครับไม่ยังขึ้นวะโอ้ยังกว่ามึงมาให้เด็กแตกอยู่สวยอยู่แล้วครับท่านเด็กเราไม่มีขอนะครับเราจะหย่อนไม่ได้โอ้เราไปเรื่อยปล่อยปลาไปเปียกเบิด ๆให้
ายไปเหรอ ตรงนี้จะหายไปต่อเนาะ เอามันไม่มีแสงเลย นี่หันแล้วแมวแดงๆเลย ไม่เป็นไรใช่ไหม เอาไปยังนี่แบบโรยลงไปจริงตรึบนี่ขายประเดี๋ยวอันปุ๊บทั้งหมดง่ายไหมทั้งละ300ป่ะนะไม่ต้องขายไม่ได้ขายไงเขาแค่2 ถัง อันไหน ประเดี๋ยวอยู่ข้างทั้งน้ 300 ำ โอ้โหคุ้มค่าครับบ้งขาย คู่บักง่ายไหมซ้ำคู่แหลมไหม อันแล้ว 300ไหม ให้เขาเห็นเนาะ แม่พ่อเราเอาซ้ำนั่นหลักเลยมาขาย2 ถังแม่ว่า400เนี่ยซื้อสูงสุดแล้วครับเอาสูงสุดแล้วก็เศร้า อยู่แล้วโอ้ยนอกง่ายที่สุดนี่โอ้คืนเลยตัวนี้ อื่นเสียตักกว่าแดงไปน้ำกันนะขายน้ำกันนะไปถากไปนะ ขายราคาเขาพอใจหน่อยนะพอใจขายกัน ตักไปขายโลละอัน50 บาทมันสิขายกว่า ตัวเล็กครับปล่อยครับ เล็กโตเหรอ ขายตัวเดียวว่าคือขวามากเหมือนเดิม ขุดมาเร็วมากไปแยกตัวหรือปิ้งพ่อไป อ๋อกลับมาที่ไทยว่า อีกตัวหนึ่งกับพ่อ ว่าอย่างพวกเป็นเบอร์เด็ด ปล่อยกับยำตายนะปิ้ง ก็ตายอย่างวะอาบน้ำครับเดี๋ยว ต้นสวยเลยครับไหวไปแล้วครับพ่อเลี้ยวครับวันนี้1 ชั่วโมงพ่อเสียวปลาคือเบิ้งก่อนเนี่ยโอ้ยร้ายดอกเทียนเขาบอโดน โอ้ตัวไหนปล่อยไหน ปล่อย